สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผมพอสนะครับชื่อจริงที่ต้องนัดตรงนะครับก็ปัจจุบันนะครับเป็น Regional Operation Manager ให้กับ CTI USA นะครับดูแล4ประเทศนะก็มีไทยพม่าเวียดนามแล้วก็มาเลเซียนะครับคำว่าดูแลเนี่ยดูแลไงก็คือดูแลในส่วนของ Recruiting Agent นะครับก็มีหน้าที่ในการที่จะคัดเลือกนะครับผู้สมัครเพื่อจะขึ้นไปทำงานสู่บริษัทของเรือสำราญตามที่เห็นโลโก้ดังนี้นะครับมีคุ้นๆไหมครับมีคุ้นบริษัทไหนบ้างมีคุ้นบริษัทไหนไหม Regent 7C นะครับที่คุ้นเพราะว่าสิงคโปร์ก็มาเคยเห็นใช่ไหมครับที่สิงคโปร์ใช่ครับเพราะ Regent เป็น World Cruise นะครับมีใครรู้จักโลโก้อื่นอีกไหมมีไหมครับน้องๆปีหนึ่งเลยโอ้โหปีหนึ่งครับโอเคไหนๆก็รู้แล้วปีหนึ่งแล้วทางนี้ล่ะปีหนึ่งเหมือนกันนะครับทางนี้คงไม่ใช่ปีหนึ่งนะฮะปีอะไรครับปีสองนะครับเอาละก็อันนี้เป็นโลโก้ของบริษัทเรือสำราญนะครับที่ทาง CTI Group เนี่ยนะครับดูแลอยู่ก็จะมี Carnival Holland America Line Oceania Regent 7C P&O Cruises Q9 และ Virgin Voyage นะครับก็มีหลายบริษัทจริงๆแล้วยังมีอีกนะครับยังอยู่ในขั้นตอนของการ negotiate กันอยู่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรประเด็นก็คือบริษัทที่เห็นเหล่านี้ก็จะทำการรับผู้สมัครนะครับจากประเทศไทยจริงๆมาตลอด 20-30 ปีแล้วนะครับแต่ปีนี้ก็เต็มที่เลยโดยเฉพาะนะครับในฝั่งของสายครัวนะครับน้องๆที่เลือกเรียนที่นี่ไว้นะครับที่วิทยาลัยดุสิตธานีมีข้อแนะนำก่อนเลยว่าสายครัวเนี่ยเป็นสายที่ไปได้อีกไกลมากๆนะครับเพราะว่าทั้งในตลาดในประเทศเองซึ่งพวกเราก็น่าจะได้เรียนจากอาจารย์ที่นี่กันอยู่แล้วนะครับรวมถึงตลาดที่ต่างประเทศเองเนี่ยต้องการนะครับต้องการพนักงานที่จะเข้าไปสู่สายคุลินารีนะครับและโดยเฉพาะที่เรือสำราญด้วยนะครับผมเอาละมาก่อนอื่นเลยอยากรู้นะครับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาฟังวันนี้มีอะไรที่อยากรู้เป็นพิเศษไหมอยากรู้โดยรอบยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรือสำราญเลยเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังมีใครที่แบบอยากหรือมีข้อสงสัยบางอย่างที่เคยคิดไว้หรือว่าเคยสังเกตไว้เนี่ยนะครับมีไหมมีไหมเลยไม่มีอะไรเลยมีไหมครับหรือเคยคิดไว้ไหมว่าว่าไงอยู่บนเรือสำราญตลอดเลยไหมเดี๋ยวคำถามนี้จะมีคำตอบในคำอธิบายนะครับใช่ไหมหรือมีเคยคิดไหมว่าอาจจะเป็นอนาคตของเราก็ได้ในอนาคตนะครับในทำงานเรื่องการ flow หมายถึงรายได้ของเราหรือว่ารายได้ใช่ไหมก็คือมีรายได้เข้ามายังไงหรือเปล่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินอย่างเช่นว่าควรจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมโอเคอันนั้นเดี๋ยวก็จะมีคำอธิบายเหมือนกันนะครับดีแล้วแสดงว่าก็พูดถึงเรื่องรู้จักของเรือแล้วก็เรื่องเงินเงินทองเนาะโอเคเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องเล็กใช่ไหมครับโอเคงั้นไปกันต่อเลยนะก่อนอื่นในเนื้อหาวันนี้เนี่ยนะครับก็มีเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของ cruise industry นะครับ working on a cruise ship living on board career path แล้วก็ preparation การเตรียมตัวอันนี้น้องๆส่วนมากที่อยู่นี้ปีหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถที่จะไปเล่าให้รุ่นพี่หรือคนที่รู้จักได้ฟังได้นะครับว่ามันมีเส้นทางแบบนี้อยู่ด้วยพวกเราจะได้รู้จักกันเนาะโอเคก่อนอื่นมารู้จักเรื่อง cruise industry ก่อนนะครับพวกเราคงนึกภาพเรือสำราญที่เราพอจะนึกออกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับหรือรู้จักชื่อเรือไหมชื่ออะไรครับอะไรนะ Phantom of the Sea เคยไปดูใน YouTube ป่ะเคยขึ้นด้วยที่ไหนครับจากฮ่องกงไปยุโรปcrossing ไปยุโรปเลยเนี่ยนะฮ่องกงไปยุโรปไปทางไหนเนี่ย Spectrum of the Sea แต่ขึ้นไปทางไหนจำได้ไหมไปที่ฮ่องกงแล้วไปไหนบ้างญี่ปุ่นยังไง
อ๋อก็คือลงมาที่ Southern Pacific ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อ้อมขึ้นมาแล้วก็น่าจะผ่านทางช่องแคบมาลากาเข้าเมดิเตอร์เรเนียนถูกไหมโอเคโหนี่ครูเซียลมากเลยนะครูเซียลมาก เมื่อกี้ที่พูดถึงชื่อของเรือสำราญขึ้นมาเพราะว่าคาดว่าทุกคนในนี้นะครับท่านในนี้เนี่ยน่าจะเคยได้ชมภาพยนตร์เรื่องไททานิคมีใครยังไม่เคยชมไหมครับ เกิดไม่ทันใช่ปะ มันจะมีให้ดูย้อนหลังอยู่เนาะลองไปดูหน่อยเนาะนะครับ สนุกนะครับสนุกตอนเรือจมไททานิคนะเป็นเรือสำราญที่ทำให้คนพวกเรารู้จักเรือสำราญมากขึ้นจะว่าไปทำให้แม้แต่ครอบครัวของอาจารย์เองรู้จักเรือสำราญมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนที่บอกว่าจะไปทำงานบนเรือสำราญทุกคนนึกภาพไม่ออกพอให้ดูไททานิคปั๊บอ๋ออย่างนี้นี่เองว่าแต่มันจะจมไหม ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นภาพยนตร์เนาะนะครับแต่ประเด็นก็คือไททานิคคือเรือสำราญในยุคตอนช่วงก่อนสงครามปี 1912นะครับย้อนกลับไปไกลมากเลย ซึ่งยุคนั้นยังไม่มีสงครามโลกเลยเนาะนะครับก็เป็นเรือสำราญที่พาผู้โดยสารเนี่ยจากที่เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยครับจอด2ที่แล้วข้ามไปที่นิวยอร์กก็คือในอังกฤษอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็มานี่แบบนี้ซึ่งมันเป็นการ crossing Atlantic Ocean หรือเราเรียกว่า transatlantic นะครับปัจจุบันนี้ถามจริงๆเถอะมีใครอยากจะนั่งเรือแบบนี้ไหม14 วันกลางทะเลไม่เจอเลย เราทำไงดีปินดีกว่าใช่ไหมครับเร็วกว่าเยอะเลยเนาะดังนั้นธุรกิจเรือสำราญแบบสมัยสไตล์ไททานิคก็ไม่ถามว่ามีไหมยังมีอยู่นะครับแต่ว่าแทบจะไม่ได้เป็นที่นิยมอีกต่อไปทุกคนสามารถบินได้ธุรกิจเรือสำราญปัจจุบันนี้เป็นรูปแบบนี้ครับเป็น cruising นะครับสมมุตินะครับว่าอันนี้ยกตัวอย่างลูกศรมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะฮะที่นี่คือฟลอริดานะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นเริ่มที่พอร์ตคานาเวอรัลซึ่งอยู่ที่ออร์แลนโดนะครับมีใครเคยไปไหมเนี่ยไม่เคยไปด้วยล่ะไปที่พอร์ตหรือเปล่าฮะไปออร์แลนโดไปออร์แลนโดเลยเยอะมากบ้านเก่าผมเองอยู่หลายปีเลยที่นั่นนะครับก็เรือสำราญเนี่ยนะครับสมมตินะฮะว่าเริ่มออกเดินทางนะครับเราเรียกว่าโฮมพอร์ตนะครับจากที่พอร์ตคานาเวอรัลหรือออร์แลนโดแล้วดูตามลูกศรนะครับวิ่งลงมาตรงนี้จริงๆจะมีคีย์เวสอยู่ด้วยนะครับแต่วิ่งผ่านมาอันนี้คือถ้าเรานับวันนะครับวันแรกก็คือวันที่ขึ้นเรือวันที่2เรือมาจอดที่โคซูเมลอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะครับวันที่2อยู่นี่นั่นหมายความว่าเป็นผ่านคืนแรกไปแล้วนะครับวันที่3มาที่เกาะเล็กๆตรงนี้นะครับเรียกว่าเคแมนไอแลนด์หรือว่าแกรนด์เคแมนนะครับวันนี้วันที่3วันที่4หรือว่าคืนที่3ผ่านไปแล้วนะครับที่ออโชริออสจาเมกานะครับวันที่5วิ่งกลับขึ้นมานี่อ้อมประเทศหนึ่งอยู่มีใครทราบไหมครับประเทศอะไรนั่งดูแผนที่เลย คิวบาอ้อมขึ้นมาแล้วก็มาจอดที่เกรสเตอร์อัพเคอันนี้เป็นเหมือนกับเป็น private island แบบหนึ่งนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอีกทีอันนี้มันตกลงกี่วันเนี่ย1 2 3 4 5 วันแล้วก็กลับไปที่พอร์ตคานาเวอรัลด้วยนะครับก็จะเป็น6 วัน 5 คืนนะครับ6 วัน 5 คืนสังเกตว่าการเดินทางเป็นไซเคิลแบบนี้นะครับเราเรียกว่า cruising voyage ที่จบเป็นครูซไปสมมติว่าเริ่มวันจันทร์จบวันเสาร์วันอาทิตย์มีผู้โดยสารคนใหม่กลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาขอโทษเริ่มวันจันทร์จบวันเสาร์วันเดียวกันตอนบ่ายมีผู้โดยสารกลุ่มใหม่ขึ้นมารันเป็นไซเคิลแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการรีรูทนะครับมีการเปลี่ยนเส้นทางหรือว่ามีการจอดซ่อมนะครับอันนั้นคือลักษณะของ cruising ปัจจุบันนี้ซึ่ง market หลักหรือว่าตลาดหลักจะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่สหรัฐอเมริกาจะมียุโรปอยู่บ้างแต่หลักๆเลยเนี่ยมากกว่า 60-70% อยู่ที่สหรัฐอเมริกาดังนั้นผู้โดยสารเนี่ยก็จะขับรถหรือว่านั่งเครื่องเนี่ยนะครับ
ครับก็ผู้โดยสารเนี่ยจะขับรถหรือว่านั่งเครื่องนะครับมาที่พอร์ตคานาเวรัลจอดรถไว้ที่นี่นะฮะแล้วก็ไปครูซิ่งกลับมาขับรถกลับบ้านซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอร์ตท่าเรือที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยคานาเวรัลเป็นหนึ่งในพอร์ตที่อยู่ที่นั่นมีพอร์ตไมอามี่มีฟอร์ตลอเดอเดลมีแชมปานิวออร์ลีนส์อีกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะที่ฟลอริดาคีย์ซึ่งมีพอร์ตอยู่เต็มหมดเลยมีบริษัทเรืออยู่หลายบริษัทที่ไปทำธุรกิจอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งเขาก็จะแยกเรื่องของตลาดของเขาเนี่ยออกไปว่ากลุ่มจะเป็นกลุ่มบัดเจ็ตทั่วไปกลุ่มที่เป็นพรีเมียมหรือกลุ่ม luxuries นะครับเอาล่ะพอจะนึกภาพออกแล้วเนาะนะครับนั่นคือลักษณะของ cruising ปัจจุบันนี้อันนี้เป็นวิดีโอคลิปจาก Royal Caribbean นะครับเผื่ออาจจะยังนึกภาพไม่ออกหน้าตาเป็นยังไงนะครับลองชมกันอันนี้แบบนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายเองนะครับเรือของ Royal Caribbean เนี่ยนะครับมีอยู่หลายไซส์นะครับเราเรียกว่าคลาสนะครับซึ่งอันนี้เป็นคลาสของOasis of the Sea นะครับเป็นลักษณะของเรือที่มีการ split open ด้านหลังนะฮะอันนี้มีโชว์กระโดดน้ำด้านหลังด้วยนะครับสังเกตดูดีไซน์เป็นแบบเดียวกันนะฮะลำนี้นี่จุผู้โดยสารได้ 6,600 คนนะครับลูกเรืออีก 2,800 นะครับก็ลูกมืออยู่บนนั้นนะฮะสังเกตดูไซส์ของเรือถ้าเปรียบเทียบกับคอนโดที่อยู่ด้านข้างนี่ก็เรือนี่บังคอนโดมิดนะฮะอันนี้ที่เห็นเป็นเรือช่วยชีวิตนะครับที่อยู่ด้านข้างอันนี้เป็นวันที่มีการโหลดดิ้งสินค้าเนี่ยขึ้นไปเราเรียกว่า provision นะครับก็ใช้ forklift กันเลยอันนี้เป็นกระเป๋าของผู้โดยสารที่ทำการเช็คอินแล้วก็ embark เพื่อจะขึ้นมาบนเรือนะครับเราเรียกว่า embarkation process นะครับอันนี้ที่เห็นนี่ชื่อว่า Symphony of the Sea นะครับก็คล้ายๆกับ Spectrum ที่ด้านหลังของเรือนะครับก็จะมีนะครับเป็นwater show นะครับปัจจุบันนี้เรือสำราญก็ใช้แอปใช้การจองหรือว่าการจ่ายเงินผ่านทางมือถือกันหมดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ Royal Caribbean ของไซส์เนี้ยนะครับ Oasis of the Sea เนี่ยยังจัดว่าเป็นเรือสำราญลำใหญ่ที่สุดในโลกอยู่เป็นคลาสที่ใหญ่สุดอยู่นะครับปัจจุบันนี้ภายในของเรือเนี่ยนะฮะก็มี facility อยู่หลายแบบเลยนะครับที่ให้แขกได้ enjoy ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์ซึ่งก็จะมีอยู่หลายประเภทหลายธีมนะครับรวมถึงที่ Royal Caribbean เองนี่ก็มี Starbucks อยู่บนเรือด้วยนะครับรวมถึงกิจกรรมประเภทต่างๆที่จะให้แขกทุกเพศทุกวัยนะครับได้สนุกได้ enjoy กันอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะเพราะว่าแขกที่ขึ้นเรือมาเนี่ยก็เป็นได้ทั้งครอบครัวนะตั้งแต่เด็กขึ้นไปถึงผู้ใหญ่เลยนะครับมีทั้งม้าหมุนแล้วก็ทั้งสไลเดอร์นะครับที่อยู่ด้านบนเรือลำนี้นี่ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะตอนที่เขาเซ็นเช็คซื้อกันเนี่ยก็ $1.4 billion $1.4 ล้าน1.4 พันล้าน $1.4 billion นะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรือสำราญเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อให้แขกนะครับได้ enjoy ได้สนุกอยู่เรือตั้งแต่เริ่มแรกเลยจริงแล้วการที่เรือไปจอดตามพอร์ตต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ในนั้นนะครับแต่ว่าคีย์หลักก็คือการที่ได้ขึ้นมาท่องเที่ยวบนตัวเรือเองที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้แขกได้ enjoy โดยเฉพาะนะครับสนใจไหมน่าสนใจขึ้นไปเที่ยวเนาะใช่ป่ะโดนค่าตั๋วไปเท่าไหร่จำได้ไหมจำได้หรอเท่าไหร่นะ
all in one cover หมดใช่ไหมแสนกว่าบาทต่อคนกี่วัน4 วัน 3 คืนเราไม่ได้อยู่จน cover ทั้งครูทั้งหมดใช่ไหมครับโอเคเข้าใจละถ้างั้นก็ไม่แปลกก็ยังงงอยู่ทำไมแค่100,000 กว่าบาทเองใช่ activity ทุกอย่างได้เลยหมดเลยต้องครับไหนๆก็พูดถึงไปแล้วอาหารการกินเนี่ยนะครับก็คือเมื่อแขกซื้อตั๋วแล้วเนี่ยนะครับมันก็ cover ทั้งหมดนะครับจะมีก็เพียงแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เครื่องดื่มบางชนิดที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับแน่นอนว่าหนึ่งในไฮไลท์ของการไปขึ้นเรือสำราญโดยเฉพาะชาวอเมริกันเนี่ยก็คือเรื่องของ food and beverages นะครับห้องอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุฟเฟ่ต์แล้วก็ห้องอาหารสไตล์ธีมประเภทต่างๆนะครับแขกก็จะ enjoy มากๆนะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยทานอาหารบนเรือเนี่ยถ้าเปรียบเทียบราคาแล้วเนี่ยกับการทานอาหารที่ในประเทศของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะครับถูกกว่าเรือสำราญบางบริษัทเนี่ยนะครับราคาค่าครูซเนี่ยอยู่ที่ประมาณ$400ต่อคน$400ต่อคนใน$400เนี่ยอาจจะเป็น3 วัน 2 คืนนะครับของที่เรือเนี่ยจะพาไปที่บาฮามัสที่แคริบเบียนนะครับหนึ่งในเมนูที่มีเสิร์ฟในวันที่2เนี่ยเป็น lobster Caribbean lobster นะไม่ใช่ Maine lobster แต่ Caribbean lobster เนี่ยปกติถ้าเป็นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ1 จานเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณ$40-50นะครับแต่ถ้าขึ้นเรือไปปุ๊บคือกินแบบ unlimited เลยดังนั้นก็จะเจออเมริกันชนบางคนที่แบบประมาณว่าขึ้นเรือมาปุ๊บถึงวันที่เป็นบุฟเฟ่ lobster ปุ๊บเนี่ยเคยเจอมาแล้วนะ1 โหลคือ32 ตัว12 จานนะครับต้องเสิร์ฟทีละจานไซส์เขาแบบนี้ยกมาแล้วเสิร์ฟมาแล้วนะครับแต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละ cruising ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละบริษัทนะครับฮิบาชิสไตล์เทปัญญากิซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับแล้วก็หลายบริษัทก็มองหาเทปัญญากิฮิบาชิสไตล์เชฟเหมือนกันนะครับน่าจะพอนึกภาพออกเนาะที่ทำโชว์ได้นะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่อยากให้เห็นของเรือสำราญปัจจุบันนี้นะครับจริงมันก็มีหลายบริษัทมากๆนั้นเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะนะครับเพื่อจะได้มารู้จักเรื่องของการทำงานบนเรือสำราญกันนะครับการทำงานบนเรือสำราญเอาละพูดถึงเรื่องของตัวงานแล้วเมื่อเราได้รับการคัดเลือกจากบริษัทเรือนะครับฟังดีนะได้รับการคัดเลือกจากบริษัทเรือให้เป็นพนักงานของเขาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องทำขั้นตอนเอกสารนู่นนี่นั่นจนกระทั่งถึงวันที่เดินทางไปจนถึงขึ้นเรือปุ๊บนะครับเมื่อขึ้นเรือแล้วเนี่ยสัญญาถึงจะเริ่มมีผลแล้วเราก็เป็นพนักงานของเขาตั้งแต่วันนั้นนะครับสัญญาจะอยู่ที่ประมาณ 6-9 เดือนขึ้นอยู่กับบริษัทขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราได้รับเลือกไปแต่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8นะครับ8 เดือนมี vacation ประมาณ 2-3 เดือนก่อนอื่นเลยเราต้องล้างการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวันเดือนปีในการทำงานบนฝั่งกับของเรือเพราะมันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอธิบายอย่างนี้เมื่อเราเซ็นสัญญาขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญแล้วเนี่ยนะครับเราทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด7 วันไม่มีวันหยุดจริงๆแล้วเขามีวันหยุดให้นั่นแหละแต่เราทำงาน cover วันหยุดและเอามาหยุดทีเดียว2-3 เดือนนี้นั่นคือลักษณะการที่เขานับนะครับการทำงาน7 วันไม่มีวันหยุดเนี่ยทำงานเฉลี่ยประมาณแล้ว11 ชั่วโมงต่อวันจริงๆมันมีกฎหมายอยู่นะครับเป็นกฎหมายที่abide หรือว่าถูกบังคับโดยใน International Labour Organization นะครับแล้วก็ MLC Maritime Labour Convention พูดไปน่าจะยาวแต่เอาประมาณว่ามีกฎหมายนานาชาติเข้ามาดูแลและคุ้มครองอยู่แล้วกันนะครับเฉลี่ยแล้วจะตกประมาณ77 ชั่วโมงต่อสัปดาห์บางวันเขาสามารถที่จะสเกจให้เราทำงานได้ถึง14 ชั่วโมงนะสูงสุดนะครับ
แต่ถ้ามันเป็นถึง14ปั๊บวันอื่นเขาก็จะออฟเซตให้มันบาลานซ์กันนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่หนักไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับโอเคฟังดูแล้วเป็นไงทำงาน7 วันไม่มีวันหยุดวันละ4-8 ชั่วโมงหนักปะเนาะดังนั้นภาพการทำงานบนเรือเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากงานบนฝั่งตรงที่ว่าถ้าอยู่บนฝั่งเนี่ยหรือไปโรงแรมอย่างเงี้ยใช่ปะเราทำงานเราอยู่ที่บ้านเนาะเราเดินทางไปทำงานไปที่ทำงานใช่ไหมครับแล้วก็กลับบ้านเราใช้เวลาในการเดินทางอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะอาจจะมีบวกลบแล้วประมาณสักวันละ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเปรียบเทียบแล้วก็คือเราเวลาเดินทางไปทำงานนั่นแหละนะครับเพราะถ้าอยู่บนเรือปั๊บเรานอนอยู่ข้างล่างขึ้นมาทำงานข้างบนทราฟฟิกเดียวที่จะเจอก็คือลิฟต์คนเยอะนะฮะกับแถวที่แบบประมาณว่าต่อคิวทานอาหารอยู่นะครับเมื่อเราขึ้นไปทำงานบนเรือเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำในพาร์ทของ Ship's Crew ด้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่าในฐานะลูกเรือเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลสิ่งแรกสุดเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับอาจารย์เรียกว่าผู้โดยสารบางบริษัทเขาเรียกว่า passenger บางบริษัทเรียกว่า guest บางบริษัทเรียกว่า sailor นะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะเรียกแบบไหนความปลอดภัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับซึ่งเราจะต้องถูกฝึกอบรมแล้วก็ถูกเทรนในเรื่องนี้แบบต่อเนื่องมากๆตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นไปทำงานบนเรือไปจนกระทั่งเมื่อขึ้นทำงานบนเรือนะครับฝึกซ้อมกันจนชนิดที่ว่าต่อให้เราแบบเพิ่งจะนอนหลับไปแล้วพอได้ยินเสียงสัญญาณปุ๊บเรารู้เลยว่าจะต้องทำอะไรนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของcondition ในการทำงานบนเรือสำราญนะครับ contract แน่นอนว่าเมื่อขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญปั๊บอาหารที่พักเอาใหม่อาหารที่พักมีตอบอยู่2 คนขออีกทีหนึ่งครับอาหารที่พักฟรีก็ได้ มันต้องเป็นแบบนั้นเนาะนะครับเพราะว่าเขาดูแลเราในเรื่องของอาหารและที่พักนะครับซึ่งที่พักห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะให้นึกภาพว่าเป็นถ้าอาจารย์ดูจากไซส์ประมาณนี้ก็คือจากหน้าต่างเนี่ยมันถึงประมาณตรงนี้แหละใช่ประมาณตรงนี้แหละนะครับมีเตียง2 ชั้นนะแล้วก็มีโต๊ะมีห้องน้ำซึ่งปกติก็จะเป็น2 ห้องมีคาบิน2 ห้องมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางเปิดประตูได้2 ฝั่งมีปุ่มมีตัวสวิตช์บอกอยู่ว่ามีคนใช้อยู่นะครับส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแต่มันก็จะมีเลเยอร์บางประเภทที่แบบเป็นห้องพัก1 2 3 4 5แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ริมสุดเป็นห้องน้ำแบบรวมที่อยู่ด้านนอกก็มีเหมือนกันท่านี้ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเรือนะครับว่าเราจะไปเจอเรือแบบไหนบริษัทใดนะครับฟรีมิลก็คืออาหารการกินฟรีนะครับซึ่งบนเรือเนี่ยต้องใช้คำว่าพนักงานทุกคนก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้น breakfast lunch dinner late night snack มี cover ให้กับลูกเรือเนี่ยแทบจะตลอดเวลาชากาแฟเครื่องดื่มไอศครีมชีสขนมปังผลไม้ของหวานทุกอย่างที่มีแคลอรี่นะมีให้เต็มที่เลยเพราะว่าต้องใช้พลังงานเยอะนะครับก็อันนั้นก็จะเป็น common เนาะ free accommodation จริงๆมีพาร์ทนึงที่ไม่ได้เขียนไว้ก็คือ full medical coverage ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเจ็บป่วยอะไรบาดเจ็บอะไรค่าผ่าตัดจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันเป็นกฎหมายนะครับที่บริษัทเรือจะต้องดูแลพนักงานที่อยู่บนเรือแม้แต่กระทั่งจะต้องถูกส่งตัวกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะต้องทำการรักษาต่อหรือว่าจะต้องไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาบริษัทเรือก็ต้อง cover ทั้งหมดนะครับอันนั้นเป็นกฎหมายดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องทำประกันสุขภาพอะไรไงไม่ต้องเลยเพราะว่าบนเรือจัดการหมดอยู่แล้วบนเรือมีหมอพยาบาลนะครับมี hospital facility อยู่นะครับที่จะดูแลเรานะ activity on board ก็คือแล้วก็ off board ด้วยปกติแล้วเนี่ยคือเราไปทำงานอยู่นั่น7-8 เดือน9 เดือนเนี่ยนะครับมันก็ใช้ชีวิตอยู่บนนั้นนะเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้ engage ให้เราได้สนุกสนานมากขึ้นนะครับไม่งั้นเราคงเบื่อกันน่าดูถ้าเราพูดถึงข้างนอกนะก็คือไปเที่ยวข้างนอกนั่นแหละเราเรียกว่า shore leave ก็คือเราสามารถที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกเวลาเรือไปจอดตามที่ต่างๆได้น่าจะตอบคำถามข้อเมื่อกี้ไปแล้วนะครับว่าต้องอยู่บนเรือตลอดเวลาเลยไหม
เรือจอดที่ไหนเที่ยวที่นั่นถ้าเรามีเวลาว่างคำว่ามีเวลาว่างในปกติแล้วนะครับสมมติสายครัวนะครับสายครัวแน่นอนว่างานของเราก็จะต้องทำงานเป็นชิฟต์ไปนะครับคืออยู่ว่าเป็นชิฟต์ที่จะต้อง preparation หรือว่า operation หรือว่า closing หลักๆประมาณนี้เนาะแต่ส่วนมากก็จะคาบยาวใช่ป่ะ preparation operation closing และอาจจะ preparation อีกมื้อนึงแล้วเบรกซึ่งในตอนช่วงเบรกนั้นเราจะมีเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงอันนั้นแล้วแต่ว่าสเกดูเราเป็นแบบไหนนะครับซึ่งตอนที่เราเบรกเราก็สามารถที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะครับมีคนเริ่มถามแล้วมีชั่วโมงหนึ่งนี่นะไปเที่ยวอะไรไม่ยากนะครับออกไปข้างนอกเรือใช่ป่ะนะเราเห็นป้ายสมมตินะครับ welcome to ที่ไหนดีเวเนเซียเวนิสนะครับอิตาลี welcome to เวนิสอิตาลีเราก็ไปปุ๊บถ่ายรูปเซลฟี่แชร์อัปโหลดขึ้น Facebook กลับไปทำงานต่อเลยนะครับวีซ่าคือต้องทำไหมถูกไหมก่อนอื่นเลยเมื่อถ้าเราจะทำงานบนเรือสำราญเนาะนะครับวีซ่าที่เราจะต้องใช้ก็คือวีซ่าเพื่อที่จะขึ้นเรือสมมุติว่าเรืออยู่ที่สหรัฐอเมริกาเราต้องใช้วีซ่าเพื่อ transit ไปขึ้นเรือเข้าอเมริกา transit เพื่อขึ้นเรืออันนั้นเรียกว่า C1/D นะครับสำหรับลูกเรือสำราญซึ่งวีซ่าตัวนี้แตกต่างจาก J1 แตกต่างจาก B2 นะครับแตกต่างยังไงก็คือบริษัทเรือเป็นสปอนเซอร์ของเราดังนั้นต่อให้เรามีเงินในบัญชีอยู่4 หลักก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับไม่เหมือนกับ J1 หรือว่า B2 เนาะนะครับอันนี้เพื่อน่าจะมีบางคนพอจะเคยไปทำเรื่องนี้อยู่นะครับถึงไหนแล้วเมื่อกี้activity เราสามารถไปเที่ยวได้อยู่ตรงไหนดีตรงนี้มีคำถามไหมครับ ก็เลยครับสมมติอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวแล้วกันครับผมสมมติว่าผมบินไปขึ้นเรือสำราญที่ออร์แลนโดเรือสำราญเนี่ยมันลงไปโซนเซาท์อเมริกาเซ็นทรัลอเมริกาใช่ไหมเราต้องมีวีซ่าของประเทศนั้นๆเพราะว่าวีซ่าพาสปอร์ตเราไม่ powerful ปกติแล้วนะครับอันนี้พูดในไม่เป็นลูกเรือหรือว่านักท่องเที่ยวก็ได้นะครับเมื่อเราขึ้นเรือไปเนี่ยเราจะอยู่ใน manifest ของเรือนะครับอยู่ในรายชื่อผู้โดยสารของเรือเวลาเรือไปจอดตามประเทศไหนต่างๆเนี่ยเรือก็จะต้อง declare กับทางตม.ของประเทศนั้นๆหรือ Port Authority ของประเทศนั้นๆนะครับซึ่งเราก็จะมี temporary permit ที่เราสามารถจะเข้าไปได้อยู่แล้วก็คือจากบัตรของเรือนี่แหละนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็น common นะครับเมื่อเราขึ้นเรือไปแล้วเราสามารถที่จะจัดการได้แต่ทั้งนี้มันก็จะมีบางประเทศเหมือนกันที่ไม่ได้อยู่ต้องมีวีซ่าบางประเภทอย่างเช่นออสเตรเลียก็จะต้องมีเขาเรียกว่า MCV วีซ่านะครับทั้งนี้ถ้าพูดในมุมของผู้โดยสารนะครับไม่ยาก Travel Agent บอกเราหมดว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับแต่ส่วนมากไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแต่ถ้าเป็นลูกเรือhiring agent หรือก็คือบริษัทที่ผมดูแลอยู่นี่แหละนะครับก็จะต้องให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะบางทีเรือไปจอดอยู่ที่นอร์เวย์นะครับแล้วลูกเรือจะต้องส่งลูกเรือไปขึ้นเรือที่นอร์เวย์อันเนี้ยต้องมาดู2เงื่อนไขว่า1ก็คือ Seaman Book ที่เราใช้มันดันไม่เข้าข่ายของทางนอร์เวย์เขาอะนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เพียงแค่จดหมาย OKTB เพื่อขึ้นเรือต้องไปทำ Schengen Visa อะไรแบบเนี้ยมันจะมีความยิบย่อยของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันออกไปแล้วในแต่ละปีก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงอีกต่างหากด้วยซึ่งก็เป็นงานของทาง Hiring Partner ในการที่จะมาดูรายละเอียดพวกนี้นะครับบวกกับทางบริษัทเรือเองด้วยที่เขาจะคอยให้ข้อมูลมาตลอดนะฮะฟังดูแล้วมันก็เยอะเนาะนะครับมีข้อมูลเยอะอยู่เหมือนกันที่จะต้องเตรียมผมตอบคำถามใช่ไหมโอเคนะส่วน Activity on board ก็มีกิจกรรมให้ลูกเรือเนี่ยได้ enjoy อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเช่นครูยิมจิมพอเขารู้สึกว่าลูกเรือเนี่ยทำงานวันละ10 ชั่วโมง11 ชั่วโมงแล้วอาจจะยังเหนื่อยไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะจริงสำคัญนะครับเราจะได้ประมาณว่ารักษาร่างกายของเราให้อยู่ในจุดพีคที่สุดที่เราสามารถจะทำงานได้ครูปาร์ตี้จัดบ่อยมากนะครับลองนึกภาพว่ามีคนที่ทำงานอยู่บนนั้น70 กว่าประเทศทั่วโลกเลยนะครับแล้วมีวันชาติของแต่ละประเทศเนี่ยดังนั้นก็ทุกเดือนก็ได้ที่เรามักจะจัดงานกันเป็นบรรดาคนไทยนะครับที่อยู่บนเรือกันก็ทำอาหารไทย
นะครับอาจจะมีปะแป้งอะไรกันบ้างเล่นน้ำอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับต่างชาติที่อยู่บนเรือนั้นเขาก็ไม่เอนจอยกับเราด้วยเพราะเขาเห็นอาหารไทยเมื่อไหร่พวกนี้วิ่งเข้าใส่เลยนะครับอ่ะเราก็แน่นอน enjoy ในการ traveling ไปกับเรือนะเรือไปที่ไหนเราก็ไปที่นั่นนะครับซึ่งเมื่อเราทำงานเรือไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราคงจะเลิกนับแล้วแหละว่าไปกี่ประเทศนะเพราะมันเยอะนะครับแล้วก็ making a lot of friends คือหนึ่งในอาจารย์ทำงานเรือมา11 ปีนะครับ11 ปีที่อยู่บนเรือสำราญมาเนี่ยก็เรียกว่ามีเพื่อนที่อยู่มาจากทั่วโลกเนี่ยเยอะมากเลยนะแล้วก็มันเป็นเหมือนเสน่ห์แบบหนึ่งของการทำงานบนเรือที่เราจะได้เจอกับเพื่อนที่ไม่มีโอกาสจะได้เจอจริงๆในชีวิตจริงในประเทศในการไปท่องเที่ยวทั่วไปจะมีเพื่อนที่มาจากเปรูอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็คิดเอาไว้เหมือนกันว่าวันใดวันหนึ่งถ้ามีโอกาสไปเที่ยวมาชูปิกชูเนี่ยนะครับก็จะทักไปหาเขาถ้าเขายังว่างอยู่นะตอนนั้นนะครับแต่นี้ก็เคยมีนะเพื่อนที่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับมาจากฝรั่งเศสแล้วตอนนั้นมีโอกาสไปที่ฝรั่งเศสก็ได้ไปทักทายกันได้ไปเจอกันนะครับเขาก็พาไปเที่ยวเช่นเดียวกันเวลาที่ต่างชาติเขามาเจอเราเงี้ยแบบเฮ้ยไม่ได้เจอกันมา10 ปีแล้วทักมาเอามาสิถึงมาจอยกันประมาณนั้นนะครับมันจะเป็น relationship ที่แตกต่างออกไปเนาะนะครับอันนี้ไม่รวมถึงถ้าเกิดว่าเราจะไปเจอคู่รักที่นั่นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยอีกนะครับโอเคอันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพของห้องพักนะครับของอันนี้จากดิสนีย์นะมาลองดูกันว่าห้องพักหน้าไงนะครับเป็นตัวอย่างวิดีโอนะครับอันนี้มันเห็นชัดดีนะครับเตียง2 ชั้นอย่างที่บอกนะฮะห้องเล็กๆเพราะว่าก็มีไว้เพื่อที่จะนอนพักผ่อนเนาะนะครับปกติห้องพักของลูกเรืออยู่ชั้นที่อยู่ใต้น้ำลงไปนะครับ underwater ซึ่งก็จะไม่มีพอร์ตโฮลไม่มีหน้าต่างเพราะถ้ามีพอร์ตโฮลหรือมีหน้าต่างมันคงไม่อารมณ์อควาเรียมเท่าไหร่หรอกนะมันอารมณ์น่ากลัวนะครับห้องพักเนี่ยเป็นเตียง2 ชั้นซึ่งก็คนที่อยู่ข้างบนก็ต้องปีนนิดนึงแล้วถ้าตัวสูงหน่อยเนี่ยเวลาลุกขึ้นมาปุ๊บนี่หัวก็จะชนกับตรงซิลลิ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นห้องเดี่ยวสำหรับmanager supervisor manager ขึ้นไปนะครับก็จะสังเกตว่ามีคนที่มาจากหลายประเทศเลยนะครับมาจอยอยู่ด้วยกันทำงานอยู่ด้วยกันเป็นออฟฟิศตู้เสื้อผ้าก็จะประมาณนี้เวลาที่เอาประมาณนั้นแบบแค่นี้เวลาเอาเสื้อผ้าไปเนี่ยก็เอาไปเยอะมากไม่ได้แต่ว่าพวกชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเขาจัดการดูแลให้เรานะครับดูแลให้เราถ้าเป็นเสื้อผ้าเองเราก็ซักรีดเองนะครับอย่างแอเรียตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ครับบนเรือเราจะเรียกว่า I-95 เส้นเป็นเหมือนฮอลล์เวย์ที่ลูกเรือเดินเข้าออกเดินผ่านไปมากันเพื่อขึ้นไปทำงานนะครับก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะครับน่าเสียดายว่าตอนนี้ดิสนีย์เนี่ยยังไม่มีแผนที่จะมารับคนไทยตอนนี้นะครับเคยเป็นหนึ่งในบริษัทที่คนไทยชอบเป็นด้วยนะต้องนั่งแบบนี้โอเคมาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งแล้วก็เรื่องของแผนกที่เขามารับสมัครรวมถึงรายได้กันนะครับบนเรือสำราญเนี่ยถ้าจะแบ่งหน้าที่ในการทำงานก็จะมีในฝั่งของ Deck and Engine ก็คือ Officer ที่ขับเรือที่ดูแลเครื่องยนต์นะครับในส่วนของ Entertainment ซึ่งก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโชว์ดนตรีนะครับกิจกรรมต่างๆและ Operation ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Hotel Department ซึ่งเวลาพูดถึง Hotel Department เนี่ยงานหลักๆเลยเนี่ยก็จะมี beverage service housekeeping dining room และก็ culinary operation นะครับจริงๆมีส่วน front office ด้วยแหละนะเพียงแต่ว่า front office ก็ไม่ค่อยได้มารับสมัครเท่าไหร่นะครับส่วนมากเขาจะโปรโมทคนด้านในขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยได้มารับคนไทยมากนักเอาละมาดูกันขอเริ่มที่แผนก beverage service ก่อนนะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับแต่ละบริษัทเรือจะมีฟิกเกอร์แล้วก็มีวิธีการคำนวณที่แตกต่างกันออกไปนะครับเวลาพูดถึงตำแหน่งเนี่ยก็จะแบ่งมาเป็น3 กลุ่มหลักๆก็คือ1 bar steward ทำอะไรก็คือ bar back นะครับเตรียมของเตรียมอุปกรณ์เตรียมแก้วเตรียม garnish นะครับ
บาร์เวเดอร์หรือว่าบาร์เซิร์ฟเวอร์คนนั้นก็จะเป็นคนที่ขายเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์ก็เป็นคนทำและเป็นซูเปอร์วิเซอร์ของบาร์เวเดอร์แล้วก็บาร์สจวตด้วยนะครับดังนั้นปกติแล้วบริษัทเรือเนี่ยนะเวลารับสมัครคนเข้าไปเนี่ยก็จะรับสมัครที่ตำแหน่งบาร์สจวตกับบาร์เวเดอร์เป็นหลักนะครับคนที่มีประสบการณ์ทำงานในสายบาร์มาสักปี2 ปีเนี่ยนะถ้าคาแรคเตอร์คำสำคัญมากเลยคือคาแรคเตอร์เป็นคนที่ขายของเป็นก็มีโอกาสได้บาร์เวเดอร์หรือบาร์เซิร์ฟเวอร์ถ้าขายของยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับเครื่องดื่มแต่ว่าทำงานในสายบาร์มาบ้างก็บาร์สจวตสังเกตดูตัวเลขแตกต่างกันเยอะมากเลยนะเพราะว่าบาร์เวเดอร์รายได้ของเขาจะผกผันไปตามยอดขายนะครับขายได้เท่าไหร่มี incentive จากตรงนั้นแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆคนที่ขายในคอนแทคแรกๆนะค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก1,200 1,400 1,500แต่ถ้าทำงานไปสักพักแล้วเป็นคนที่ขายเก่งคล่องไวแล้วก็รู้วิธีในการที่จะบูสต์การขายกับลูกค้าได้ไวเนี่ยเดือนละ 2-3,000 เหรียญนี่ก็มีกันเป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับส่วนบาร์เทนเดอร์จะมีฟิกซ์เงินเดือนอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับยอดขายด้วยนะครับรายได้มาจะ 2-3,000 เหรียญมีบาร์เวเตอร์บางคนนะขึ้นทำงานบนเรือปั๊บไม่ยอมเป็นบาร์เทนเดอร์เพราะว่าไม่ต้องการความรับผิดชอบจะขายของอย่างเดียวนะครับก็มีคนที่สมัครในสายบาร์คาแรคเตอร์นะครับการขายของความที่น่าเข้าหาจากลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ housekeeping ตำแหน่งแรก hotel steward นะครับเป็น public area cleaning นะครับ550-700 เหรียญเดี๋ยวนี้บางบริษัทแตะขึ้นไปถึง800ก็มีนะครับ assistant stateroom steward ก็คือคนที่เป็นผู้ช่วยทำห้องกับ stateroom steward ก็คือพนักงานที่ทำความสะอาดห้อง2 คนก่อนอื่นขอขยายความนิดนึงเพื่อทำให้เข้าใจมากขึ้นสมมุติว่าเราพูดถึงโรงแรมนะครับเวลาเราพูดถึงโรงแรมเนี่ยการทำห้องในโรงแรมเนี่ยนะครับเราทำห้องกันวันละกี่ครั้งทำห้อง เวลาเราไปเที่ยวโรงแรมอ่ะเขาจะทำให้ครั้งหนึ่งครั้งแต่ช่วงเย็นเขาก็จะมาดูแลความเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่าดาวเซอร์วิสใช่ไหมเอาช็อกโกแลตมาวางบนเตียงให้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะกินนะบนเรือสำราญ2 รอบนะครับทำความสะอาดที่ว่านี่ก็คือเปลี่ยนผ้าปูเปลี่ยนผ้าปูเช็ดห้องน้ำทำความสะอาดทุกอย่างทั้งหมดอ่ะวันละ2 รอบนะครับดังนั้นโหลดงานก็เลยจะค่อนข้างเยอะทีเดียวก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยนะครับคนที่ทำความสะอาดห้องเนี่ยก็เลยจะต้องพูดคุยกับแขกเป็นด้วยเพื่อจะต้องรู้จักเหมือนกับเป็นถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับ personal butler แบบหนึ่งนะครับแต่จริงๆเขาก็มีตำแหน่ง butler แยกไปทีนะครับรายได้ของเขาเนี่ยจะผู้ช่วย 1,000-1,400 แล้วก็ state official 2,000-4,000 ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราไปรายได้ดีมากนะครับเหตุผลที่รายได้มันค่อนข้างดีเพราะว่าในส่วนของ housekeeping เองเนี่ยจะมีรายได้ที่เป็นเขาเรียกว่า gratuity เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นสำหรับพวกเราเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่ service charge แล้วมันก็ไม่ใช่ทิปด้วยแต่นิดนึงอยากให้นึกภาพนิดนึงว่าสมมตินะครับว่าเราไปทานอาหารที่ร้านอาหารในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่ไหนก็ได้เราเช็คบิลออกมา100 เหรียญมันเป็นธรรมเนียมที่คนลูกค้าเนี่ยจะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 10-20% ก็คือจ่ายเป็น110-120หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่เป็นธรรมเนียมคือเขาก็ไม่ได้สั่งนะว่าจะต้องทำแบบนั้นแต่ทุกคนทำกันหมดนะฮะซึ่งตรงนั้นเราเรียกว่า gratuities บนเรือสำราญใช้ระบบ gratuities เหมือนกันเพียงแต่ว่ามี suggest ว่าควรจะต้องเท่าไหร่นะครับแล้วพนักงานที่จะได้ gratuity ตรงเนี้ยหลักๆแล้วก็จะมี housekeeping กับ dining room ไม่ใช่ครัวนะครัวจะไม่ได้ตรงนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกับงานในบนฝั่งงานโรงแรมนะครับลักษณะการคิดของ gratuity จะไม่เหมือนกันเพราะเบสจากเรื่องของการ service ล้วนๆเขามองว่าการ service เป็นเรื่องของ value แบบหนึ่งที่พนักงานส่วนหน้าเนี่ยได้รับนะครับ
นั่นคือ housekeeping ต่อไป restaurant service เนี่ยรายได้จากตำแหน่งแรกก็800 ถึง 1,000 เหรียญก็คือ restaurant steward งานหลักๆ คือดูแลในส่วนของบุฟเฟ่ให้นึกภาพว่าเราไปทานบุฟเฟ่โรงแรมใช่ป่ะแล้วก็มีพนักงานที่มาถามกาแฟเนาะคล้ายๆกันแต่ว่ามีมากกว่านั้นก็คือเราจะต้อง suggest เมนูได้ด้วยว่าไปที่สเตชันนี้มีอะไรไปที่สเตชันนี้มีอะไรลูกค้ามีออมเล็ตแล้วมีไซด์ดิชแล้วแต่ว่ายังไม่มี appetizer suggest appetizer ให้ไหมประมาณนั้นนะครับก็คือจะต้อง provide service แบบนั้นด้วยรายได้ก็800 ถึง 1,000 เหรียญนะครับ assistant waiter เป็นผู้ช่วยเสิร์ฟในห้องอาหารหลักแล้วก็ restaurant waiter เป็นผู้เสิร์ฟอาหารหลักซึ่งจะต้อง take order ได้นะครับการ take order ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าใครเคยเจอกับลูกค้าชาวสหรัฐอเมริกาอยู่บ้างอาจจะพอนึกภาพออกว่าความ typical แบบหนึ่งของความเป็นลูกค้าสหรัฐอเมริกาคือเรื่องการแพ้อาหารมีใครเคยทราบไหมครับว่ามีแพ้อาหารอะไรบ้างที่พอจะนึกกันออกนะถั่วใช่ไหม peanuts เนาะถั่วนี่หมายถึงถั่วสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็พวกถั่วประเภทอื่นด้วยใช่ป่ะอันนั้นเราเรียกว่า tree nut peanuts แล้วก็ peanut เมื่อกี้ได้ยินว่าแบบแป้งสาลีหรือกลูเตนจริงๆไม่ได้แพ้แป้งสาลีแพ้กลูเตนที่อยู่ในแป้งสาลีเนาะมีอะไรอีกอาหารทะเลซีฟู้ดซึ่งเชื่อไหมอาหารทะเลนี่มีแยกอีกด้วยนะ crustacean กับ mollusk งงเนี่ยอาจารย์พูดถึงอะไรวะ crustacean คือพวกสัตว์ที่เป็นexoskeleton ก็คือมีกระดองมีเปลือกแข็งๆหนาๆนะครับ mollusk ก็เป็นพวกที่เป็น soft body water jelly ประมาณนั้นก็คือตระกูลหอยนะครับแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับเป็น mollusk รวมเยอะ แล้วก็มีพวกโรอีกนะครับแขกที่แพ้ไข่ปลานะแล้วก็แขกที่แพ้ปลาอย่างเดียวเลยก็มีรวมทั้งหมดเป็นซีฟู้ดเลยก็มีเมื่อกี้มีกลูเตนแล้วต้องไม่ลืมต้องมีนี่ด้วย lactose intolerant นี่คืออันนี้คืออะไรที่ common มากใช่ป่ะเจอหนักกว่านี้เคยเจอมาแล้วลูกค้านะครับเล่าให้ฟังลูกค้าบอกว่าอาจารย์ก็ต้องเข้าไปถามเขาเนาะว่าแบบเป็นมาตรฐานว่าแบบ okay if you have any concern about the food or diet please let me know มีแขกอยู่คนหนึ่ง raise their hand แล้วบอกว่า oh yes I have an allergy with seeds จริงก็อยากจะแอบโจ๊กตอบกลับไปเหมือนกันนะ oh yeah I have a problem with seeds too luckily I don't have one แต่ไม่ได้ตอบไปแค่ว่า allergic with seeds ตอนนั้นในใจก็คิดโอเค I got it ก็คงจะหมายถึง sesame seed poppy seed พวกนั้นใช่ไหมoh yeah I'll take care of it no sesame seed no poppy seed I got it แล้วหลังจากนั้นก็ take order ปรากฏแขกสั่งสลัดซึ่งสลัดก็ไม่มีปัญหาเลยนี่ dressing ก็ธรรมดานะตอนนั้นใช้ ranch dressing ซึ่งมันก็เป็น creamy milky buttermilk พวกนั้นไม่ได้ยากอะไรปรากฏว่าตอนที่มาเสิร์ฟแขก here's your salad แขกบอกว่า I cannot eat this there's a seed inside อาจารย์ก็มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรอ which seed are you talking about here เขาก็ชี้ให้ดู cucumber กับ tomato นึกภาพไว้ไหมคือหมายถึงไอ้ซีดที่อยู่ข้างใน cucumber กับ tomato ซึ่งแบบ oh my gosh อันนี้ก็เพิ่งรู้นะว่ามีแบบนั้นด้วยนะครับก็เลย oh I got it ก็เลย I'll make sure I'll ask the chef to prepare a new one without it คือแขกบางคนที่เขาแพ้แบบ serious มากๆเนี่ยไม่ใช่แค่เอาออกก็กินได้นะแต่คือแบบประมาณว่า contaminate ไม่ได้เลยไปสัมผัสกันไม่ได้เลยเนี่ยซึ่งก็แปลกมากนะครับเคยเจอเหมือนกันแขกลูกค้าที่แพ้ผลไม้ที่ไม่ได้ปอกเปลือกคือกินผลไม้ที่ปอกเปลือกแบบบานาน่าเงี้ยได้ orange ได้แต่ผลไม้ที่ไม่ต้องปอกเปลือกอย่างเช่น apple grapes กินไม่ได้แปลกไหมเคยเจอมาหลายรูปแบบแล้วของความเป็นอเมริกันซึ่งเขาจะแพ้จริงหรือแพ้ไม่จริงอะไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่ I understand I'll take care of it แล้วก็น่าปวดหัวอะไรวะแต่จริงๆแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการถามนะครับว่า what are the ingredients or certain kind of food that I have to be careful of I have to be aware of แค่นั้นเองเขาก็จะบอกเรามาเนาะ what can you eat เนี่ยซีฟู้ดเนี่ยเป็นเรื่องนึงที่แบบเกรย์มากเลยเพราะไม่รู้พวกเราเคยเจอไหมแพ้กุ้งกินปูได้แ
พ้กุ้งกิน lobster ได้แพ้ lobster กินปลาหมึกได้แบบสารพัดมากนะครับดังนั้นวิธีที่ง่ายสุดถามแขกเลย what can you eat นะครับแต่ว่าอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงกลูเตนกับแลคโตสเนี่ยนะอันนี้เล่าต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามีความละเอียดอยู่กลูเตนเนี่ยมันหมายความว่าวีทไรโอสบาเล่4ตัวนะครับโปรตีนที่อยู่ในนั้นบอกว่าเขากินไม่ได้ในระดับที่ว่าถ้าคอนโทรลนิดเดียวก็ยังกินไม่ได้ อันนี้มีใครทราบไหมคอนเฟล็กซ์ทำมาจากอะไรคอนเฟล็กซ์ทำมาจากเราดูโฆษณากันบ่อยนี่ใช่ไหมคอนเฟล็กซ์ทำมาจากข้าวโพดสิ ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าคอนใช่ไหมคอนเฟล็กซ์คำถามต่อไปคนที่แพ้กลูเตนกินคอนเฟล็กซ์ได้ไหมเปิดมาขนาดนี้แล้ว คิดว่าไงคอนเฟลกทำมาจากข้าวโพดกลูเตนมีอยู่ในวีทไรโอ๊ตบาเล่4ตัวสรุปกินได้ไหมกินได้ใช่ป่ะลูกค้าตายแน่นอนคือคอนเฟลกเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูที่มันทำมาจาก manufacturing ใช่ไหมครับมาจากโรงงานเนาะซึ่งโรงงานที่ทำก็มี Nestle มี Kellogg ใช่ป่ะถ้าเราไปดูที่ข้างกล่องเราจะพบว่าเขาเขียนเอาไว้ว่า may contain gluten แล้วเวลาเราไปดูใน ingredient list จริงๆปรากฏว่ามันมีคำว่า wheat syrup อยู่ด้วยคือไม่ใช่เอาวีทเป็นผงใส่ลงไปนะแต่เป็นวีทซีรัปเอามาโคตติ้งเฟลเวอร์ของคอร์นเฟลกซ์ดังนั้นที่อเมริกาเนี่ยก็เลยจะมีคอร์นเฟลกซ์ที่มีข้างกล่องเขียนไว้ว่ากลูเตนฟรีอยู่นะครับแปลก คือจะบอกว่าอะไรที่มันเป็น manufacturing product ไว้ใจไม่ได้เราต้องไปคอยcross check ดูแต่ต้องดูเยอะด้วยแล้วปรากฏว่าหลายครั้งลูกค้ารู้เยอะกว่าเราเพราะว่าเขาอยู่กับมันเป็นปีนะครับอันนี้เราให้ฟังถึงความแบบ typical นิดนึงเนาะในการทำงานกับแขกซึ่งถ้าเรา aware เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะดูแลแขกได้นะครับรายได้ของ Waiter 2-4 พันเหรียญที่ได้เยอะก็เรื่องของระบบ gratuity เช่นเดียวกันนะครับมาดูสายครัวเห็นแล้วอาจจะน้อยใจแบบประมาณว่าทำไมเงินสายเสิร์ฟเยอะจังเงินสายครัวน้อยจังเหตุผลเพราะว่าสายครัวเนี่ยนะครับสายครัว back of the house แล้วก็มันเป็น pyramid system อะคำว่าเป็น pyramid system ก็คือเราก็ต้องไล่ไต่ขึ้นไปนะครับเหมือนไต่พีระมิดนะครับแต่ว่าความกดดันของสายครัวสู้ไม่ได้ถ้าเทียบกับไม่ใช่ต้องเรียกว่าเทียบกับฝั่งสายเสิร์ฟไม่ได้เลยฝั่งสายเสิร์ฟนี่ผิดพลาดนิดเดียวคือ life and death นะครับของลูกค้าแล้วก็ตำแหน่งงานรายได้ของเราด้วยแต่สายครัวเนี่ยเรารับผิดชอบในส่วนของเฉพาะหน้าที่ของเราพูดง่ายๆความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ assistant cook 800 ถึง 1,100 เหรียญขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราไปนะครับบางบริษัทได้เยอะบางบริษัทได้น้อยนะครับ DCDP อันนี้พูดแบบเร็วๆนะบางทีมันอาจจะมีคอมมิสเข้ามาอยู่ตรงกลางด้วยนะครับแต่ DCDP 1,200 ถึง 1,800 ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราไปแล้วก็ CDP 2,000-2,500 ถ้าแตะขึ้นไปซูมเนี่ยก็มี 3,000 อัพแล้วนะครับ Executive Chef 4,000 ถึงหลายพันนะครับขึ้นอยู่กับว่าการ negotiation กันดังนั้นกลับมาที่คำถามที่น้องถามมาเมื่อกี้ที่น้องถามเมื่อกี้ว่าเขามีการตัดสินในเรื่องของรายได้อย่างไรก่อนอื่นเลยก็คือดูเรื่องของตำแหน่งก่อนนะครับว่าตำแหน่งเนี่ยเท่าตำแหน่งอะไรแล้วในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยมันก็จะมี roof มันจะมีเพดานของเงินเดือนอยู่มันก็อยู่ใน range ประมาณนั้นแต่ปกติแล้วบริษัทเรือจะเลือกใช้ scale เดียวกันหมดก็คือยกตัวอย่างเช่น assistant cook สมมุติว่าเป็นVirgin เท่าไหร่นะพวกเราเท่าไหร่นะ1131ใช่ไหมโอเคเท่ากันหมดนะครับในสายของแต่นั้น assist pastry ใช่ไหม assist pastry เนาะ1131จะสูงกว่า assist cook ปกติทั่วไป assist cook ปกติของที่ Virgin จะ900นิดๆมั้ง950มั้งนะครับก็คือใช้เป็น standard flat rate เท่ากันหมดเพื่อป้องกันปัญหาดราม่าด้วยแต่เวลาขึ้นเป็นระดับ
career management ปุ๊บมันจะมีเรื่อง negotiation เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วว่าประสบการณ์เท่าไหร่ความสามารถอะไร offer อะไรประมาณนั้นนะครับ depend on experience skill แล้วก็ negotiation นะครับอันนี้คือเรื่องของตัวรายได้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของงานเรือสำราญนะครับก็คือเรื่องของการที่เราจะมีโอกาสได้โปรโมทบนเรือนะครับเมื่อเราทำงานอยู่ในสาย hospitality จริงๆต้องบอกว่าสายไหนก็ได้นะครับเมื่อเราเริ่มทำงานปุ๊บเราอยู่ใน entry level เราคาดหวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้ขึ้นไปเป็น management แล้วก็ขึ้นไปเป็น top management one day ถูกไหมครับ factor ในการที่ทำให้เราได้โปรโมทมีอะไรบ้างถ้าเราจะได้เลื่อนขั้นพวกเราต้องมีอะไรมีผลงานประสบการณ์มีอะไรจะได้เลื่อนขั้นเนี่ยมีอะไรมีโอกาสมากเลยโอกาสคืออะไรวะมีประสบการณ์มีผลงานมีความรู้ความสามารถมี leadership มี management skill มี performance มียอดขายพวกนั้นใช่ไหมนะครับอันนั้นอาจารย์ขอใช้เป็น2คำก็คือคำว่า right place right time กับ performance right place right time คือถูกที่ถูกเวลานิดนึงนะครับแล้วก็ performance นี่คือภาพรวมหลักเลยประสบการณ์ความสามารถการขายความรู้อยู่ในข้อนี้หมดสังเกตดูว่าเป็นข้อ3เพราะถ้ายังขาด2ข้อด้านบนไม่ได้เลื่อนขั้นนะข้อ2คือ relationship คืออะไรความสัมพันธ์แต่แปลในเรื่องในบริบทนี้จะแปลว่ายังไงดีแปลว่า connection เด็กเส้นก็ใช้คำว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีต่อหัวหน้าเพราะว่าคนที่จะโปรโมทเราก็ต้องเป็นหัวหน้าถูกไหมครับหรือว่า decision maker ใช่ไหมหรือถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยได้ feedback มาดีๆนั่นคือความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะครับสำคัญมากถูกป่ะเพราะหลายครั้งเนี่ยคนที่ได้รับความไว้วางใจในพาร์ทของความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นอยู่เสมอนะครับเด็กเส้นอันนั้นก็ว่ากันอีกทีเนาะ แต่ถ้าขาดข้อ1โปรโมทไม่ได้นะครับขาดข้อ1โปรโมทไม่ได้จะมีใครตอบได้ไหมเนี่ยที่จริงคำตอบเราใกล้เคียงนะแต่มันกว้างไปนิดนึงข้อ1อันนี้ฟังให้ดีนะครับเราจะเพิ่งจะเรียนปี1ก็จริงแต่หลายครั้งที่เฉลยเลย vacancy แปลว่าอะไรตำแหน่งนั้นมันต้องว่างพูดถูกไหมจะมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่มี relationship ที่ดีกับหัวหน้าเป็นเด็กเส้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าตำแหน่งไม่ว่างได้โปรโมทไหมไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ common ใช่ป่ะทุกที่เป็นแบบนั้นหมดเนาะนะครับต้องรอให้ตำแหน่งนั้นว่างก่อนเมื่อไหร่จะว่างก็เขากระโดดไปอยู่มิดอื่นหรือไม่ก็ได้โปรโมทหรือไม่ก็ whatever ที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่างานบนเรือสำราญจำได้ไหมครับ1 contract กี่เดือน8 เดือนสมมติว่าเราเข้าไปเป็นassist group ตำแหน่งถัดไปคือ DCDP ทำงานกี่เดือนก็เท่ากัน8 เดือน DCDP ไป vacation ใครแทนอย่าลืมนะว่าเราทำงานเราเริ่มงานไม่พร้อมกันกับ DCDP คนนั้นถูกปะแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับทุกคนก็จะต้องมีกลับบ้านไป vacation ก็ต้องมีคนแทนมันจะเป็น cycle นะครับมันจะเป็น cycle ซึ่งภาพนี้การทำงานบนฝั่งไม่มีแบบนี้เนาะดังนั้นมันจะมีตำแหน่งเนี่ยเกิดขึ้นในการที่ทำให้เรามีโอกาสได้โปรโมทเนี่ยบ่อยมากแล้วปกติเขาก็จะดันคนในขึ้นโปรโมทแทนที่จะไปจ้างคนนอกเข้ามาแล้วก็ให้ตำแหน่งข้างบนทันทีเลยเพราะว่าการปรับตัวบนเรือไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับอันนั้นคือเนเจอร์อย่างหนึ่งของงานเรือที่ได้โปรโมทกันไวอาจารย์เองปีแรกสุดที่ทำงานบนเรือสำราญโปรโมท2 ตำแหน่งนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มีตัวอย่างกันเยอะครับโอเคพูดเรื่องนี้แบบเร็วๆแล้วกันเนาะน้องๆปี 1น้องๆปี 1หรือปี 2ก็แล้วแต่ภาพนี้เข้าใจง่ายสุดแล้วนะครับสมมุติว่าพวกเราทำงานจบมาทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่เอ่ยโดยประมาณ 15,000 บวกเซอร์วิสชาร์จบวกทิปต้องถึงหน่อยเถอะจ่ายค่าเทอมตั้งเท่าไหร่ใช่ปะ
ต้องถึงหน่อยเถอะประมาณ 20,000 ดีไหมโอเคนะปีแรกถึงปีที่2ขึ้นปีที่3ถึงปีที่10ได้โปรโมทขึ้นมาเป็นรายได้เป็น 40,000 โอเคไหมเป็นไปได้ไหมครับไม่ได้หรอกไม่ได้เราเก่งเด็กสิต้องเก่งหน่อยนะเราเป็นครีมขึ้นไปเป็นปีที่5รายได้สักประมาณ 60,000 ระดับแมเนเจอร์ถ้าอยู่ในครัวก็ต้องเป็นสักซูเชฟได้แล้วมั้งไม่ได้หรอ5 ปีเฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่เด็กๆได้โปรโมทกันไวนะครับเอาเงินเดือนของทุกเดือนมาบวกกันคูณกันออกมาตามจำนวนปีได้ประมาณ3 ล้าน 4 10 ปี3 ล้าน 4เยอะไหมเยอะไหมครับเอาใหม่ทำงาน10 ปีทำรายได้3 ล้าน 4เยอะไหมอ้าวไม่เยอะหรอหลักล้านเลยนะเยอะนะฮะ10 ปียังไงอ่ะมันสั้นไปมันยาวไปหรือยังไงไม่น่าถามเลยมันคือชีวิต1 ในเท่าไหร่ใช่ไหมโอเคมาดูข้างล่างมั่งสมมุติอันนี้ scale vector นะเคยทำไว้ scale vector แต่ถ้าเป็น scale ของสายครัวก็จะเป็นอีก scale หนึ่งนะครับไม่เอาดีกว่าไม่พูดถึงข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวสายครัวจะน้อยใจแต่อยากเฉพาะพูดถึงฝั่งบนเนี่ย10 ปี3 ล้าน 4คำถามของอาจารย์ก็คือ10 ปีมีเงินเก็บ3 ล้าน 4ไหมทำไมค่าใช้จ่ายคิดว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้เนี่ยเดือนละ 20,000 ปีแรกๆค่าใช้จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ค่ากินอยู่ค่าเดินทางค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตค่าชาบูหมูกระทะเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ขอแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ดี90อันนี้ยังเป็นหลักฐานที่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในประมาณปี1 ปี 2กันพอถ้าพวกเราอยู่สักปี4ปั๊บคำตอบจะเปลี่ยนไปนะจะเริ่มมีคนบอกว่า150และยิ่งเป็นคนทำงานจริงนะมีคนตอบมาแล้ว300% 500% ทำได้ไงบัตรเครดิตรูดปุ๊บเดียวใช่ไหมนะครับอันนี้อยากเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเพราะมันมี cost of living อยู่สมมุติว่าเราทำงานในสายเสิร์ฟบ้านเราเนาะนะครับเราได้สักเดือนละ 20,000 บาทเก็บแล้วก็มีค่าใช้จ่าย 80% ตัวเลขแบบพอรับได้หน่อยจะได้มีเหลือสัก 20% saving 4,000 12 เดือนเก็บเงินได้ 48,000 โอเคไหมทำได้ไหมยากเนาะ ไปทำงานบนเรือสมมุติว่าคอนแทคแรกนะครับเนี่ยน้องๆที่อยู่3 คนด้านหลังนะครับเพิ่งผ่านสัมภาษณ์มานะครับ1,100ใช่ป่ะ1,100เนาะคุณเงินไทยตอนนี้เท่าไหร่มัน34คุณเร็ว39,000ก็คือใกล้ๆ 40,000เนาะ3 คนด้านหลังนะครับเพิ่งผ่านสัมภาษณ์กับบริษัท Virgin Voyage มายังเป็นนักศึกษาปี 4อยู่เนาะใช่ป่ะกำลังจะจบเพิ่งผ่านสัมภาษณ์มาเมื่อเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ 40,000 ต่อเดือนเยอะไหมเล็กน้อยเนาะก็ลองคูณดูแล้วกัน 30,000 แต่ถ้าอยู่บนเรือเราไม่จำเป็นต้องใช้ 80% ไงเพราะว่าเรากินอยู่ฟรีใช่ไหมครับค่าน้ำค่าไฟฟรีเวอร์ชินค่าอินเทอร์เน็ตฟรีด้วยใช่ป่ะโอชิเนี่ยเสร็จเลยดังนั้นเราใช้เพียงแค่สัก 20% แล้วเก็บ 80 สิเราใช้ 6,000 เก็บ 14,000 9 เดือน1 contract 1 contract ของพวกเราต้องมีเก็บอย่างน้อย100,000นะต้องมีเก็บนะสาธุเห็นความแตกต่างไหมครับคือก็ไม่ได้บอกว่ามันดีกว่าเสมอไปเพราะมันก็ต้องแลกมากับการทำงานของเราที่เราทำงาน7 วันไม่มีวันหยุดถูกไหมครับหนักสแตนดาร์ดที่เรือนะครับถ้าพวกเราได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องfood safety sanitation ได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เมื่อไหร่ปุ๊บอันนี้พูดจากประสบการณ์จริงเลยก็คือบนเรือคือ24 hours follow standard ทั้งหมดอยู่บนฝั่งเราอาจจะมีหย่อนได้บ้างถูกป่ะอยู่ที่ว่าเขาจะมาตรวจเมื่อไหร่บนเรือไม่ได้เลยเหตุผลเดียวเพราะว่าบนเรือเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมีผิดพลาดเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยใครจะมาช่วย
ใช่ไหมครับต้องดูแลกันเองบนเรือถูกปะถึงมีหมอมีพยาบาลอยู่แต่ก็มีไม่กี่คนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยชื่อเสียงของบริษัทมีปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับความมั่นใจของลูกค้าที่จะมาขึ้นเรือก็จะลดดรอปลงไปทันทีตลาดหุ้นตกลงไปทันทีฝั่งโรงแรมยังพอที่จะแบบประมาณว่าปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็โอเคแต่เรือนี่ไม่ได้เลยนะครับเพลนหนึ่งยังไม่อยากจะปล่อยกันไปเลยนะครับดังนั้นนั่นคือสิ่งที่อยากจะมาพูดถึงให้ฟังในเรื่องของรายได้นะครับอันนี้เป็น QR code ของกลุ่มของทาง CDI Group นะครับอันนี้ติ๊กต่อของอาจารย์เองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าอาจารย์เองก็ดูแลทั้งประเทศของไทยพม่าเวียดนามแล้วก็มาเลเซียอยู่ดังนั้นทุกครั้งที่ทำ recruiting นะครับการสมัครงานการรับสมัครงานเนี่ยนะครับอาจารย์จะไปถ่ายเอาไว้ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับไว้อยู่ในทั้ง TikTok แล้วก็ทั้งในกลุ่มเนี่ยนะครับเข้ามาจอยเข้ามาพูดคุยกันได้มีชาวพม่าตอนนี้เข้ามาจอยแล้วเดี๋ยวเวียดนามก็จะเป็นสเต็ปต่อไปที่อาจารย์จะต้องเดินทางไปนะครับแล้วก็มาเลเซียด้วยมันก็จะมีความเป็น regional มากขึ้นนะครับในนั้นอาจารย์จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารการรับสมัครงานเอาไว้ด้วยรวมถึงความรู้นะครับที่เราจะเป็นจะต้องใช้ตั้งแต่การสัมภาษณ์ไปจนถึงตอนที่เราขึ้นไปทำงานเลยนะครับทั้ง2ช่องทางนี้นะครับข้ามไปตอนท้ายเรื่องการสมัครงานนิดนึงนะครับการสมัครงานตอนนี้ก็สมัครงานกับบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คือจะต้องเป็นตัวแทนในเมืองไทยเพราะว่ากฎหมายเมืองไทยกำหนดไว้แบบนั้นนะครับแล้วทางบริษัทเรือเขาก็มอบauthority มาให้นะครับหลักๆก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวอัปโหลด CV ผ่าน CDI USA Smart Sheet นะครับแล้วก็เลือก CDI Group Bangkok ตัวนี้นะครับสแกนเข้าไปปุ๊บจะเข้าไปที่ cdi/usa.com cdi-usa.com/apply นะครับแต่อันนี้ก็ให้ดูว่าเป็นแบบนี้แต่พวกเรายังไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับอะไรนะครับหน้าเมื่อกี้หน้าไหนหน้านี้หรออันนี้อาจารย์ยังใส่ไปไม่ครบเลยข้อ3ยังแหว่งอยู่เลยแต่ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะตามอันนี้แหละเดี๋ยวอาจารย์จะมีโพสต์ลงไปอยู่เรื่อยๆในนี้นะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันเป็นออนไลน์หมดแล้วนะฮะแล้วก็อาจารย์กำลังจะเอาโปสเตอร์เนี่ยมาแปะไว้อยู่พอดีเหมือนกันนะครับเป็นอันนี้มันเป็น recruiting ของรอบที่ผ่านมาของ Virgin แต่ว่าก็ยังรับสมัครอยู่ด้วยเพราะมีรอบออนไลน์อยู่อันนี้ของ Holland America Line นะครับจะไปโพสต์ไว้ที่บอร์ดอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวส่งให้อาจารย์แดงน้อยกับอีกทีแล้วก็วันพฤหัสกับศุกร์นี้อาจารย์เองกับทีมงานเองก็จะมาออกบูธในงาน Job Fair ของพวกเราด้วยนะครับนะแล้วก็เห็นว่ามีหลายบริษัทมาด้วยก็เข้าไปทักทายพูดคุยกันได้นะครับอาจารย์เองก็มีสอนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเป็นวิชา Free Elective นะครับ HM4402 มีคนหลงตัวมาเรียนกับอาจารย์ แล้วก็ผ่านสัมภาษณ์ได้งานเรือไปช่วงท้ายอาจารย์อยากจะแนะนำทั้ง3คนที่เพิ่งผ่านสัมภาษณ์ให้พวกเราได้รู้จักกันนิดนึงนะครับอาจารย์ขอเชิญทั้ง3ท่านเลยจ้ะสาวๆหนุ่มๆข้างหน้าเลยครับนี่คือสภาพคนที่ผ่านสัมภาษณ์แล้วนี่คือเยอะมากเลยวันนี้คุณครูมาเหรอมีเรียนเนาะนะครับโอเคแนะนำตัวก่อนครับชื่ออะไรกันอยู่ปีอะไรครับชื่อนัทครับอยู่ปี4แล้วครับกำลังจะจบแล้วครับออมค่ะปี4ค่ะออมเหมือนกันค่ะปี4ค่ะโอเคทั้ง3คนเนี่ยนะครับก็ปี4เรียนกับอาจารย์ด้วยอยู่คนหนึ่งนะครับอีก2คนไม่ได้เรียนแต่ว่าเพื่อนดึงไปนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเราเข้าไปสัมภาษณ์กับบริษัท Virgin นะครับ Virgin คือบริษัทนี้นะครับโลโก้อยู่ตรงนี้โลโก้เดียวบริษัทเดียวกันกับ Virgin Group ที่เป็นเจ้าของสายการบินนะครับแล้วก็ Virgin Active ด้วยนะของฟิตเนสในบ้านเราเนี่ยเนาะนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์เราสมัครตำแหน่งอะไรกันเอ่ยก็ทั้ง3คนก็สมัครตำแหน่งเดียวกันก็คือ Assist Pastry ครับ Assist Pastry นะครับเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในวันนั้นเอาตั้งแต่ตอนที่เข้าไปตอนแรกเลย
ก็ตอนแรกมันเหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าแบบพอเรารู้ว่าแบบมันจะต้องเข้าไปแล้วนะอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเพราะว่าคนที่มาสัมภาษณ์ก็เป็นชาวต่างชาติ มีฟิลิปปินส์ท่านหนึ่งแล้วก็มีท่านหนึงเป็นชาวออสเตรเลีย ครับก็คือในวันสัมภาษณ์วันเสาร์ที่ผ่านมานะสองสาวเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นครับเชื่อเลยนะเชื่อเลยนะจะเล่าให้ฟังว่าไม่วันสัมภาษณ์คืออาจารย์ก็ไปอยู่ด้วยนะครับก็มีก็นั่งพูดคุยกันอะไรกัน ก็ขึ้นลงไปเรื่อยเพราะรอนานมากนะตอนสัมภาษณ์นะครับ รอตั้งนานสัมภาษณ์กี่นาที ประมาณ15 ถึง 20 นาทีครับ 15 แล้วแต่คน 30 นาทีเขาสงสัยเรามากกว่าปกติใช่ไหมนะครับ ในช่วงตอนสัมภาษณ์เขาถามอะไรบ้าง ก็หลักๆนะครับเขาก็จะถามเกี่ยวกับ personality เป็นหลักเพราะว่าอย่างเรือแต่ละลำเนี่ยเขาก็จะต้องการคนที่ไม่เหมือนกันมีบุคลิกลักษณะการทำงานที่ไม่เหมือนกันแล้วเขาก็จะถามเรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตำแหน่งที่เราไปสมัคร ความรู้พื้นฐานลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆน้องๆตรงนี้ได้แล้วก็อาจารย์ได้ฟังหน่อยครับว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่างเช่นถ้าเป็นตำแหน่งของผมเนี่ยไปสมัครเป็น acid pastry ใช่ไหมครับเขาก็จะถามพื้นฐานเกี่ยวกับการทำขนม เช่นว่าคุณรู้อะไรบ้าง เช่น คุณรู้จากวัตถุดิบอะไรบ้าง เมนูอะไรบ้างไหนลองอธิบายการทำซิว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างเพื่อจะเช็คความรู้พื้นฐานเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นเลือกอะไรเลือกคำตอบอะไรไปตอบครับ เรื่องครัวซองไปครับ กดซอง ใช่เพราะว่าตอนนี้ฝึกงานทำทุกวันก็เลยเล่าให้เขาฟังนะครับ สองสาวเลือกอะไรไปตอบครับ หนูไม่ได้เลือกค่ะ เขาเลือกให้ เขาเลือกให้เขาเลือกอะไรให้ เขาเลือกซูเฟ่ค่ะ ซูเฟ่ ใช่ เข้าทางไหม ไม่ค่ะ เออ เหมือนตอนนั้นหนู บอกให้ฟังก่อนนะไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะอันนี้สดมากดังนั้นก็ตอบแบบนี้เลยก็คือไม่แล้วเป็นไงบ้างตอนนั้นเราไม่รู้จักว่าซูเฟ่คืออะไร หนูรู้ค่ะ รู้ แต่ตอนนั้นน่ะหนูไปออกสมองแดง สนามแฟลงก์ ใช่ หนูก็เลยพูดไปแค่เค้กเปล่า เค้ก แล้ว เปล่า หนูก็บอกเขาว่าหนูขอเปลี่ยนได้ไหมคะ อ๋อ แต่ว่าเขาไม่ให้เปลี่ยน เขาไม่ให้เปลี่ยนด้วย ใช่ อืม หนู คือหนูก็เลยต้องแบบตอบคำถามข้ออื่นเอาไม่หนูตอบไม่ได้หนูตอบไม่ได้แค่อาหาร ก็คือตอบไม่ได้ในส่วนที่เขายกให้เรายกตัวที่เขายกตัวอย่างให้เราอธิบายเนาะ ใช่ค่ะ โอ้ซูเฟ่ตอบไม่ได้ พูดมา7-8 อันหนู อ๋อ รู้หมดเลยยกเว้นซูเฟ่หนูก็เลยทำใจค่ะ หนูก็เลยทำใจครับอาจารย์ครับเดี๋ยวฝากด้วยนะครับซูเฟ่นะครับไปติวเยอะๆเลยนะฮะอ่ะของเราเป็นไงบ้าง ของหนูเขาถามว่ารู้จักขนมอะไรบ้าง อืม แต่ตอนนั้นสมองอ่ะมันไม่มีอะไรเลยในหัวหนูก็เลยเหมือนเขาก็เลยได้ซูเฟ่มาจากอันนี้เขาก็เลยถามว่าซูเฟ่ล่ะแบบเอาใหม่ทีละข้อถามที่เราไม่สุดหลักพอรู้จักก็เลยเริ่มไล่ไปได้ จากที่ทำที่สุด ใช่แล้วแบบมันลองบ้างเค้กนู่นนี่นั่นบ้างเปลี่ยนมา ก็มีตอบตัวอย่างไปบางตัวที่เราตอบได้ตามที่เรียนมาเนาะนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะของที่นี่เนาะเพราะเราได้เรียนได้ทำบ่อย สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องคุ้นมือคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแต่ต้องอธิบายได้นะนะฟ้องอาจารย์จอยอ่ะแล้วสัมภาษณ์ประมาณ 15-30 นาทีเนาะตอนท้ายๆเขาพูดกับเราว่ายังไง หลังจากที่เราคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็เขาก็ถามว่าเราสามารถที่จะทำงานหนักได้ไหมรับได้ไหมกับคอนดิชันที่เขาให้อย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่าทำงาน7 วันคอนแทค6 ถึง 8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรารับได้เขาก็จะออฟเฟอร์ให้เราว่าโอเคนะคุณได้ตำแหน่งนี้ยินดีด้วย เป็นคำถามที่แบบประมาณว่ารับได้ไหมจะต้องทำงานหนักใครจะตอบว่าโนใช่ไหม ใช่ โอเค มีอะไรไหม ก็สุดท้ายก็เขาก็จะแสดงความยินดีกับเราว่าเราได้ตำแหน่งนี้ อ๋อ เงินเดือนเท่านี้ออฟเฟอร์เป็นยังไงแล้วก็ให้เรากดยืนยัน อย่าง ว่า นั้ เรา นเลย รับตำแหน่ง ของสองสาวยังไงบ้าง ตอนท้าย ของหนูเหมือนเขาจะอธิบายว่าฟูลจิ้งของเขาแบบเป็นยังไงบ้างแล้วเขาก็จะบอกว่ายูเป็นผู้หญิงนะข้างบนเรือผู้ชายมันเยอะ แบบเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็ต้องแบบสตรองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็ห่วงเราเนาะว่าเราจะรับมือได้ไหม ใช่จะรับมือได้ไหมเพราะว่าด้วยความที่พวกหนูแบบเพิ่งปี 4เพิ่งจบอะไรเงี้ยยังเด็กอยู่เขาบอกว่ายังเด็กอยู่ประสบการณ์น้อย แล้วก็คือมันต้องเจอคนหลากหลาย แล้วก็ข้างบนผู้ชายมันเยอะเราเป็นผู้หญิงเขาว่าถามว่าแบบ
ยูจะรับได้ไหมโอเคไหมแต่ว่าต้องสตรองนะแล้วเขาก็จะถามว่าเงินเดือนที่เมื่อกี้นะคะโอเคไหมโอเคกับเงินเดือนหรือเปล่าแล้วเขาก็จะกดให้ดูเลยว่าเงินไทยเท่าไหร่ ถ้าโอเคก็ให้ตกลงให้กดตกลงเลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่โอเคก็แล้วแต่ใช่แต่เขาก็จะถามนะคะว่าไปบริษัทอื่นด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ เราเป็นไงบ้างช่วงท้าย เราพูดเข้ามาพูดเข้ามา หนูก็จะถามมาว่าแบบ พูดดัง หนูก็จะถามประมาณว่าเรียนเงินเดือนเท่านี้แบบโอเคไหมแล้วก็อธิบายว่าแบบในเรื่องมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะเป็นฟิลกัน แล้วตอนนี้รู้ผลแล้วว่าผ่านสัมภาษณ์นะครับ SS Pastry ทั้งหมด 2 ท่านไป Virgin อีกท่านหนึงเป็น Oceania นะครับซึ่งก็เป็นบริษัท 5 star ของเรือสำราญในกลุ่ม Luxury เหมือนกัน บอกที่บ้านยังที่บ้านว่าไง บอกแล้วครับที่บ้านก็ถามว่าเมื่อไหร่จะไปครับ เมื่อไหร่จะไปนี่คือไม่ได้คิดถึงนะเมื่อไหร่จะรีบไปสักทีนะ สองสาวว่าที่บ้านอาจจะต้องห่วงมากๆเลยเพราะว่าเป็นผู้หญิง แม่บอกว่าดีใจด้วยนะที่จะไม่ต้องตัวติดบ้านแล้ว เขาหาข้อมูลให้ก่อนหนูไปสัมภาษณ์ดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง 3 ท่านด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก นี่คือปี 4 เนาะนะครับ แล้วก็จริงๆยังเหลือฝึกงานอีกช่วงหนึ่งใช่ป่ะ แต่นี่ก็ผ่านสัมภาษณ์ไปแล้วส่วนคราวนี้จะฝึกงานหรือว่าจะเอาช่วงที่ไปทำงานเรือไปตอนฝึกงาน อันนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะสำหรับบริษัทเรือแล้วเขามองว่าเราไปเป็นพนักงานเราไปทำงานกับเขานะครับ ในเดือนหน้าเดือนหน้ายังเป็นเดือนไม่ทราบในเดือนพฤษภานะครับ ปลายเดือนพฤษภาก็จะเป็นบริษัทนี้ Holland America Line นะครับ เข้ามารับสมัคร ซึ่งสำหรับอันนี้พูดเผื่อของน้องๆที่วิทยาลัยดุสิตธานีเนาะปี 4 เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือจบเทอมไปแล้วเนี่ยนะฮะก็น่าจะเตรียมไปฝึกงานกลุ่มนี้พูดเผื่อไว้นะครับเผื่อไปกระจายให้หลายคนได้ฟังสมัครได้นะครับกลุ่มนี้สมัครได้เพราะว่ามีไปฝึกงานมาแล้ว6 เดือนใช่ไหมครับภาษาอังกฤษก็เหมือนที่น้องเขารุ่นพี่เขาคุยให้ฟังเมื่อกี้แหละว่าก็ไม่มีอะไรมากคำถามคอมมอนมากๆเพราะจริงๆแล้วด่านแรกสุดคือสกรีนกับอาจารย์นี่แหละยากกว่านะครับแต่ด้วยความที่บริษัทเรือปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการสายเลือดใหม่เราต้องการแบบ new generation อย่างพวกเราเนี่ยนะครับที่ active นะครับแล้วก็มีความสนใจในการที่จะออกไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยเขา require ว่าประสบการณ์ต้องมี 1 ปีแต่เด็กดูสิ6 เดือนพอแล้วนะครับสำหรับเพราะว่าในพาร์ทที่เราเรียนอยู่ที่เนี่ยเขาก็นำด้วยนะครับและที่สำคัญ Holland America Line เองถ้าพวกเราคุ้นอยู่บ้างเนี่ยอาจารย์เองก็เป็นเทรนเนอร์ให้เขาในตอนที่เขามาใช้ออฟฟิศของที่นี่ในการทำเทรนนิ่งนะครับเขารู้จักพวกเราดีเขารู้จักเคอริคูลัมของที่นี่ดีรู้จักวิทยาลัยดุสิตธานีดีดังนั้นนะครับพวกเรามีโอกาสนะครับก็นั่นคือสิ่งที่จะฝากอาจารย์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็หลักเป็นร้อยนะครับผมยังหาคนไม่พอนะครับก็ประมาณนั้นมีคำถามอะไรที่อยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานบริษัทการรับสมัครอะไรก็ได้นะครับมีเวลาอีกวัน 5 นาทีอะไรสัก เคยมีคนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตเมื่อทำงาน มี เยอะไหม น้อย คืออย่างนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์เลยนะครับเคยเจอน้องอยู่คนหนึ่งรุ่นน้องของอาจารย์เองด้วยนะครับเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยพูดนะครับแล้วขึ้นไปทำงานบนเรือ แล้วเขาเจอปัญหาก็คือมีแรงกดดันเข้ามาแล้วเขาพูดไม่ออกแต่เขาไม่มาคุยกับคนไทยด้วยกันคือเขาก็เก็บเนื้อเก็บตัวไปผ่านไปประมาณ1 เดือนตอนนั้นอาจารย์ก็อยู่เรือเดียวกันนะผ่านไปประมาณ1 เดือนมีอยู่วันหนึ่งมีสัญญาณฉุกเฉินดังขึ้นมาซึ่งสัญญาณฉุกเฉินนั้นมันคือสัญญาณที่แบบคนกำลังจะออกตกไปนอกเรือนะแต่ก็มี
การเรียก rescue team เนี่ยนะครับจาก bridge จากข้างบนเนี่ยเราบอกว่าให้ไปที่ตรงจุดที่อยู่หน้าเรือ เราเรียกว่าบ่าวของเรือนะครับจุดตรงที่ในภาพยนตร์ไททานิคที่แจ็คกับโรสไปยืนอยู่นั้นแล้วก็พูดว่า I'm a king of the world นั่นแหละแต่ภาพมันเป็นแบบนี้ครับน้องคนที่พูดถึงอยู่เนี่ยเขาสมมตินี่คือตรงหัวเรือตรงนั้นคือน้ำทะเลใช่ป่ะนะครับตรงนี้คือหัวเรือตรงนี้คือในเรือน้องเขาจับตรงหัวเรือตรงนี้แต่ตัวอยู่ด้านนอกแล้วพูดขึ้นมาว่า I'm a bird I can fly ตอนนั้นอาจารย์เองก็อยู่ในทีมที่จะต้องเข้าไป counter measure พอดีก็ไปเจอพอดีแล้วก็ผมกับน้องเขาก็ปรากฏว่าการสติหลุดก็เป็นเพราะว่าเจอ pressure แล้วไม่ได้ release ออกมานะครับซึ่งอันนั้นเป็น case study แบบหนึ่งที่เกิดขึ้นทำให้บริษัทเองเนี่ยก็เลยต้องมาตั้งทีม counseling กันว่าเวลามีเกิดความรู้สึกที่แบบไม่สบายใจไม่พอใจเขา encourage ให้ลูกเรือมาพูดอันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปี2002นะครับนานมากแล้วนะแต่สุดก็ส่งตัวกลับมาแล้วก็รักษาจนกระทั่งหายนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันคือการที่บางทีใน culture ของเราเนี่ยเรากังวลเกินไปแล้วก็กลัวที่จะไม่พูดไม่ค่อยพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่พูดถึงสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่มีการสืบสวนเนี่ยก็พบว่ามีหัวหน้างานของทางฝั่งน้องเขาเนี่ยที่เรียกว่า abusive นะครับด้วยซึ่งหัวหน้างานคนนั้นก็โดนส่งกลับบ้านด้วยเหมือนกันหลังจากที่มีการสอบสวนไปแล้วบริษัทเรือจะมี condition อยู่เรื่องหนึ่งเขาเรียกว่า zero tolerance ก็คือจะคือไม่ต้องทันบนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นถ้ามันมีเคสที่เกี่ยวกับเรื่อง harassment เกี่ยวกับเรื่อง abusive แล้วก็ bully retaliation คือการเอาคืนนะครับเรือจะค่อนข้าง serious กับเรื่องพวกนี้มากนะครับตอบคำถามแล้วคือมีแต่น้อยนะครับอย่าให้มีจะดีกว่า เชิญครับอาจารย์